เช่สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมมิสเตอร์นายมาสเตอร์นะครับวันนี้ผมจะมาทำการประดิษฐ์เรือนั่นเองเรือที่ไว้แบบสำหรับเรือหางยาวเนี่ยนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยอุปกรณ์ที่ผมจะมีในการทำก็จะมีมอเตอร์สำหรับพุ่งน้ำไปด้านหน้าทำให้เรือพุ่งไปด้านหน้านะครับฐานไว้จ่ายกระแสไฟผมใช้เป็น9 โวลต์แล้วฐานของผมก็จะมีฐานที่แบบตลับเมตรเนี่ยที่เขาเสียบไว้กันให้ตลับเมตรออกมาทิ้งแล้วครับผมก็เลยเอามาใช้แทนผมติดโฟมนิดนึงเพื่อเป็นตัวต้านทานให้ลมมันพุ่งขึ้นไปด้านบนครับทำให้เรือเร็วขึ้นก่อนอื่นเราต้องมาใส่ชิ้นส่วนในการทำใบพัดเรือหางยาวกันก่อนเลยผมจะมีแท่งเหล็กมา2 อันให้เราใส่เข้าไปนะครับแล้วจะมีใบพัดให้เราเสียบเข้าไปอีกทียากว่ะกดจีนแล้วนะครับโอเคได้แล้วเราไปทดสอบกันดีกว่าครับว่ามอเตอร์ที่ผมเลือกมามันแรงหรือเปล่าการเชื่อมไฟอย่างนี้นะครับเอาขั้วสีน้ำเงินไปต่อที่ขั้วลบแล้วสีแดงตกที่ขั้วบวกนะครับหรือว่าจะสลับสายอะไรก็ได้ครับแต่ขึ้นอยู่ที่เราจะทำให้มันถอยหลังหรือเดินหน้านะครับมันสามารถวิ่งได้หมดหรือว่าเหมือนมอเตอร์ตัวนี้เขาแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วล่ะผมลองต่อไฟอีกทีนะครับพุ่งดูนะครับดูนี่นะครับดูนะครับขออีกทีครับโอ้โทษทีนี่พุ่งจุดเลยอ่ะอ๋อรู้แล้วครับสายไฟเป็นอย่างนี้นี่เองสายไฟมีกาวเยอะผมต้องดึงกาวออกก่อนนี่มันจะกลายเป็นฉนวนไฟฟ้าทันทีครับต่อเข้าไปอย่างนี้ต่อเข้ามาอย่างนี้โอ้ไฟน่าจะดับเราเปลี่ยนฐานบ้างนะครับผมไม่ใช้มอเตอร์นี้ดีกว่านี่ดูมอเตอร์เครื่องนี้ผมรับประกันแรงแน่นอนอันนี้เป็นมอเตอร์รุ่นแรกที่ผมใช้เลยนะครับนี่ครับเห็นพลังของมันไหมครับเห็นไหมครับนี่แหละครับหมุนมากโอเคแต่ผมจะใช้เป็นมอเตอร์หางยาวซึ่งผมยังไม่แน่ใจเลยว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็ผมอาจจะเปลี่ยนสายใบพัดมาต่ออีกสายไฟนึงก็ได้โอเคโอ้โหนี่ครับคุณนี่ครับมอเตอร์หางยาวแล้วมันวงเวียนนะครับได้รับแปลว่าใช้ได้แล้วไปติดเกามอเตอร์หางยาวเลยดีกว่าก่อนเราต้องเสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับเสียบเข้าไปจุ๊บเสียบไม่เข้าวะชึบโอเคเสียบเข้านะครับแต่ต้องกลับมาใส่ตัวนี้ใหม่ไม่น่าเชื่อเลยแล้วผมจะทำเป็นมอเตอร์อย่างนี้ดีอะไม่รู้เหมือนกันทำอย่างนี้เหมือนเดิมดีกว่าหางยาวอีกผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งไปผมเป็นชแนลใหม่นะครับฝากกดไลค์และติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับผมอาจจะทำคลิปแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ผมก็พอให้คุณคนดูได้และมีความบันเทิงนะครับผมบอกตอนแรกที่ผมถ่ายคลิปลงไปครั้งแรกผมบอกว่าไม่สายไฟขาดโอ้แฮมเบอร์รี่ได้ยินไฟแต่เรายังไม่หมดหวังครับเพราะว่าเรายังมีมอเตอร์ชิ้นนี้อยู่ซึ่งเราสามารถอาจจะผมรู้แล้วครับว่าผมจะทำไงดีเอาถอดสายไฟนี้ออกมาผมเปลี่ยนแบบนะครับผมจะทำอย่างนี้แทนนะครับนี่เอาสายไฟ2 อันนี้ออกมาด้านนอกนี่ยังไงคุณมอเตอร์ชิ้นนี้สามารถลงน้ำได้นะครับผมติดมอเตอร์ก่อนเลยชุบเอามาใกล้ๆให้ดูทุกคนดูนะครับแล้วติดมอเตอร์ไว้อยู่ตรงนี้ด้านหน้าตรงนี้โอเคติดมอเตอร์เรียบร้อยชุบโอเคติดกาวไว้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บรายละเอียดทีหลังแล้วเราก็เอาสายไฟ2 อันนี้สอดเข้าไปโอเคโอ้ผมกะจังหวะผิดครับจริงๆมันต้องอยู่หลังวันนี้เห็นไหมครับกาวไม่โดนแผ่นภาพเลยผมมาติดกาวตรงแผ่นนี้ดีกว่าโอเคนะครับนี่ติดกาวจากแผ่นอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ผมก็จะติดเลยนี่ครับผมติดได้แล้วนะครับเหลือรอแค่มันแค่นั้นหนึ่งโอเคได้มาอย่างนี้นี่แล้วได้มอเตอร์มาแล้วนะครับแต่ระวังถ้าเกิดใครจะทำก็ให้ผู้ปกครองดูแลหน่อยนะครับเพราะว่ามันทำแบบมีความร้อนไงปืนที่ร้อนมากเอาไว้สำหรับทำนี่ครับ
อ้ใส่ไฟน่าใกล้จะหมดแล้วแน่เลยอ้อไฟฐานนี้ใกล้หมดแล้วผมก็ลืมเปลี่ยนฐานเนี่ยฐานนี้แรงจั๊วเนี่ยคุณเห็นไหมครับฐานนี้แรงจั๊วเลยโอเคผมจะมาติดฐานไฟเข้ากับเรืออะไรดีกว่าครับโก้ก่อนอื่นเราต้องติดกาวที่ฐานไฟไว้จ่ายกระแสไฟฟ้าแล้วเราก็มาติดโฟมที่ผมกะไว้ครับโอเคผมติดแล้วนะครับตอนนี้ผมได้เรือมาในรูปทรงอย่างนี้ชึบด้านหน้าจะยกนะครับเพราะว่าด้านหลังมันหนักมากซึ่งผมก็เลยจะมีแนวคิดว่าจะหาอะไรมาถ่วงด้านหน้าสักทีแต่ผมก็คิดไม่ออกทุกคนนั่นแหละพูดดีเลยต่อไปผมน่าจะใช้โฟมชิ้นนี้นะครับเป็นตัวต้นไม่ให้น้ำมันเข้ามาด้านบนนี่ใช้ได้เลยพอดีนะถ้าจะพอดีเริ่มมันเลยมันแรงไม่รู้ครับอย่างน้อยมันก็วิ่งได้นะครับโอเคเนี่ยเรือเป็นอย่างนี้แต่ผมไม่จบครับผมเป็นคนชอบทำอะไรยากๆซึ่งผมได้กระดาษอันนี้มาผมจะติดนี่ก็เป็นกระดาษที่เขาทิ้งกันแล้วเหมือนกันอย่าว่าเป็นผมเด็กขยะเลยนะครับผมบ้านเนี่ยรวยอยู่แต่ผมต้องประหยัดนะไม่ประหยัดเงินหมดโลกแน่นอนโอเคผมมี2 อันผมมาติด2 อันเลยอันนี้มีทั้งได้ความรู้ทั้งได้ความฮาและได้ความบันเทิงโอเคเรียบร้อยนะครับผมติดไปได้อย่างนี้นี่เรือของผมโอเคเราไปลองเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง go โอเคครับได้เรือมาแล้วนี่ผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะไปลองที่ไหนผมว่าผมรู้แล้วครับผมจะไปลองที่ไหนดีนี่บ้านผมนะครับนี่จะมีอะไรบ้างไฟบ้านผมโอเคไปเดินดูกันต่อเลยครับโอเคอันนี้ออกมาที่หลังบ้านนะครับหลังบ้านผมจะมีอ่างน้ำอยู่นี่คุณเห็นอ่างน้ำนี้ไหมเนี่ยอ่างน้ำโอเคเราจะลองวางมันลงในบนอ่างน้ำกันเลยนะครับผมขอตั้งก่อนโอเคอ้าว no จมนะครับพอดีว่าไม่นี่เลยมันจมดูนะครับผมปล่อยแล้วมันจมงั้นซึ่งเราต้องไปปรับปรุงใหม่แต่ก่อนอื่นต้องรีบเช็ดครับก่อนที่ไฟฟ้าจะรั่วเช็ดโอเคเราเช็ดเรียบร้อยแล้วครับเราไปดูดีกว่าว่าเราจะทำอะไรกันต่อดีผมว่าผมต้องไปนั่งอัปเกรดนะครับโอเคถ้าเกิดผมได้เรื่องยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปส่งไปอีกทีนะครับวันนี้ด้วยจากลาด้วยเรือที่ลอยน้ำไม่ได้ก่อนนะครับฝากกดไลค์และกดติดตามแล้วกด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ